บราวนี่ช็อกโกแลตมูสชิ้นนี้เป็นการผสมกันระหว่างบราวนี่ช็อกโกแลตและมูสช็อกโกแลตที่แสนจะสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นของว่างที่ยั่วยวนใจเป็นอย่างยิ่งคุณต้องการเพียงแค่ไข่กลิ่นวานิลาเนยช็อกโกแลตชิพวิปปิ้งครีมและน้ำตาลไอซิ่งเท่านั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหม